Based on True Story EP 4ครับภาคที่2ตัวแทนมาจากเรื่องอะไรฮะมีสติหน่อยคุณทีครับน่าชื่อ Me and T series ใช่ครับคือมีนี่คือตัวภูวินใช่ and T ก็คือคุณ ก็คือคุณ T ครับส่วนของนิวครับผมมาจาก Friendship Forever ครับผมเพื่อนสนิทพิษสหายเราเจอกันไม่นานมานี้ใช่เราเจอกันเจอกันแล้วเดี๋ยวผมว่าต่อไปเราอาจจะเจอกันบ่อยหน่อยนะใช่จริงๆแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าปกติแล้วไม่เคยเป็นทำแบบสายพิธีกรที่แบบรันกันเองอะไรเงี้ยนี่เป็นครั้งแรกแต่ผมเห็นพี่ทำมาเยอะแล้วไม่จริงรายการนี้เขาแบบไม่ได้อยากได้พิธีกรแบบอยากให้แบบเราเป็นตัวเองโอเคนี่ผมเพิ่งเห็นพี่ไปนี่มาไปรับงานรับรางวัลที่มีโพกัสซังแล้วมีพี่เต้ด้วยใช่โอ้จริงๆแล้วเพิ่งมีโอกาสได้เจอโพกัสซังเมื่อตอนงานเมื่อเดือนก่อนเฮ้ยน่ารักมากๆเลยเป็นงานอะไรงานมินอวอร์ดอ๋อคืองานรับรางวัลเหมือนกันงานรับรางวัลเหมือนกันใช่เพิ่งเคยเจอโพกัสซังครั้งแรกเข้าใจเลยทำไมคนถึงเอ็นดูเยอะขนาดนี้เพิ่มพูนก็น่ารักเพิ่มพูนเข้ามาในคลิปพี่ด้วยพี่กำลังขายของอยู่เพิ่มพูนเดินผ่านมากูต้องถ่ายใหม่เลยงานแฟนคอนล่าสุดก็เพิ่มพูนมีใส่คอสตูมมีคนใส่คอสตูมเป็นคนขายตั๋วอะไรประมาณนั้นน่ะเหรอมันกระเป๋ารถไฟมาเป็นตั๋วใช่นั่นแหละทุกวันนี้มีคนถามเยอะคำถามนี้ถามว่าเราอยู่จุดเนี้ยแล้วมีลูกด้วยแต่ลูกเป็นมาสคอตรู้สึกยังไงดีวะรู้สึกยังไงจริงๆเรารู้สึกเป็นปรากฏการณ์ที่คาดไม่ถึงกันเพราะว่าจำได้ว่าเมื่อตอน 2-3 ปีก่อนเขาให้เราเขาเรียกว่าอะไรออกแบบลูกอะไรอย่างงี้คือออกแบบตอนนั้นเขายังให้แบบเหมือนแบบมีของแบบมีเขาเรียกว่ามีของน่ารักมีอะไรน่ารักให้แบบรู้สึกว่าเป็นแบบสัญลักษณ์ของด้อมเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่พอทุกวันนี้คือพอมีแล้วก็เข้าใจแล้วมันรู้สึกว่าน่ารักมากๆเลยพวกก็ซังนิสัยเหมือนใครอะพี่ว่าจริงมันผสมมาจริงเจ้ยเจ้าพูดไม่หยุดเลยเหมือนอีเต้พูดไม่หยุดเลยสไตล์พี่เต้เหมือนเต้พูดไม่หยุดแต่ว่านางจะซนเหมือนพี่แบบเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสมมติพี่ชวนเล่นอะไรเงี้ยเล่นเอาจริงเอาจังอะอะไรที่แบบคนไม่ค่อยทำกันอะแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ในแฟนมีตอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มันแบบยืนแบบรอคนต่อคิวต่อแถวมากันอยู่อย่างงี้ใช่ไหมก็ไม่มีอะไรทำก็มาถึงอยู่ๆพวกก็สั่งแกก็เอามือมาตีโต๊ะพี่เห็นเขาตีโต๊ะพี่ก็เลยตีด้วยปากก็แบบกลายเป็นบ้าเข้าใจแบบทำทำไมอย่างเงี้ยคือคนเห็นแล้วอาจจะถามว่าทำทำไมเข้าใจแต่ดูน่าเอ็นดูมากคือรู้สึกว่าเสน่ห์พวกก็สั่งก็คือแบบเวลาพูดเงี้ยเสียงหัวล้อแบบน่ารักอ่ะคือตอนแรกเห็นแต่ในโซเชียลไงเวลาที่แบบคนเจอแต่พอมาเจอเองก็เลยเข้าใจว่าทำไมคนถึงชอบแต่ว่าจริงๆแล้วเรารู้จักกันมานานนะใช่แต่ว่าเรายังไม่เคยมีโอกาสได้แบบร่วมงานด้วยกันเห็นตั้งแต่คือถ้าเกิดเริ่มจากภูวินก่อนเนี่ยภูวินคือเห็นแต่เข้ามาแล้วปอนกับภูวินมาอยู่ด้วยกันตอนไหนวะช่วง5 ปีน่ะคือตอนนั้นผมจำได้ว่าผมประกวดรายการออกเข้ามาตอนนั้นคีนันเคียคีนันเคียแล้วก็เตเป็นกรรมกรกรรมการนั่นแหละใช่พี่เตเป็นกรรมการตอนนั้นก็รู้จักพี่เตกับพี่ออฟก่อนแล้วก็ใช่แล้วก็พี่อาร์มแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนั้นพวกพี่แบบเป็นคู่กันเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าตอนที่เขาให้ผมลองแคสมันมีบทพีทกับก้าวแล้วเขาให้ผมเล่นเป็นในกรรมการเหรอในการใช่ไหมใช่แล้วก็ได้มารู้จักพี่แต่ว่ายังไม่เคยร่วมงานด้วยกันแต่ก็เจอกันบ่อยเพราะว่าตอนนั้นเราอยู่กับพ่อแจ็คไงอยู่พ่อแจ็คด้วยแล้วก็มีไปเล่นฟิตเนสด้วยกันบ้างใช่แล้วก็มีตอนสตาร์ลิมปิกที่ได้แบบเล่นบาสแต่อยู่คนละสีกันอยู่คนละสีกันตอนแรกนึกว่าสีเดียวกันลืมไปแล้วว่าปีนี้ก็อยู่คนละสีเหมือนกันแต่ลงบ้านเหมือนเดิมปะลงบ้านเหมือนเดิมโอเคสนุกแน่นอนเจอกัน enjoy แล้วตอนนั้นปอนที่ประกวดตอนนั้นคืออายุเท่าไหร่19พี่ผมเพิ่งปี1เพิ่งจบเหมือนกันเลยมันเป็นช่วงปิดเทอมขึ้นปี2พอดีที่คล้ายๆกันพี่ตอนพี่เข้ามาพี่ก็เป็นประกวดรายการหนึ่งเหมือนกันเมื่อ10 ปีที่แล้ว19กำลังจบปี1ขึ้นปี2เวลาเดียวกันจำได้ว่าตอนนั้นคือแบบเป็นคนขี้อายจัดแบบมันกับขี้เขินอะไรเงี้ยคือแบบเอางี้ก็เกิดเป็นแบบรายงานหน้าชั้นไม่ชอบไปไม่ชอบไม่ชอบเหมือนกันอะไรที่แบบเป็นพรีเซนต์หน้าห้องเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบเกลียดมากเลยแล้วแบบตื่นเต้นไงอะไรเงี้ยแล้วคือรู้สึกว่าทำไม่น่าได้หรอกแต่ว่าตอนนั้นก็คือเหมือนกับมีพี่ทีมงานนี่แหละที่ค่ายเนี่ยพี่โก้เขาไปเรียกมาพี่โก้ไปเรียกมาคือตอนแรกก็กลัวจะโดนหลอกนะตรงแบบตอนแรกเราไม่รู้ไงเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเราก็เห็นข่าวอะไรโมเดลลิ่งอะไรอย่างนี้เราก็กลัวใช่เราก็เลยไปเจอเราที่ไหนเหมือนกับว่าเขารู้จักกับรุ่นพี่ผมที่มหาลัยแล้วก็แบบชวนทีนี้เขาก็เลยเหมือนแบบว่าเขาตอนแรกเขาก็ทักมาใน IG ก่อนแล้วก็เห็นเขาว่าเขาทำงานที่ JMTV แต่ว่าตอนนั้นคือผมเห็นแล้วแหละว่ามันมีออฟการมีเตนิวโอ้โหดังมากๆตอนนั้นผมก็เลยแบบ
อยากลองก็ได้ลองก็ได้แล้วก็เลยลองลงประกวดดูจำได้ว่าทำอะไรไม่เป็นเลยก็เนี่ยแหละมีกล้องจับแบบนี้แหละวันรอบชิงอ่ะผมจำได้ว่าเขาให้เตรียมเหมือนเตรียมโชว์มาแสดงต้องเต้นให้กรรมการดูจะได้กรรมการแล้วมีพี่ถามีพี่เอโกะมีพี่เอ็กมีพี่ออฟจะเราก็ต้องเต้นให้เขาดูแต่ก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะแบบกลัวทำไม่ดีแล้วตอนนั้นเราเหมือนแบบมีเวลาเตรียมไม่ค่อยนานด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าอยากทำให้ดีที่สุดแหละพอได้มีโอกาสโชว์ได้มีโอกาสเต้นมันก็เป็นความรู้สึกของเรานะคือก็ไม่รู้จะชนะไหมแต่ว่ามันก็ดีกว่าวันก่อน เต้นเก่งแล้วปะตอนนั้นคือ ไม่พี่ไม่ ตอนนั้นยังไม่เรียนเต้นเลยมันเหมือนเพิ่งเริ่มตอนนั้นคือเพิ่งเริ่มเต้นได้ประมาณแบบครึ่งปีโอ้แปลว่าก็คือจริงๆวันนั้นคือแบบเริ่มต้นทุกอย่างเหมือนกันเริ่มต้นทุกอย่างใช่ตอนนั้นคือทำอะไรไม่เป็นเลยพอเราชนะมันก็จะมีให้แบบให้ไปถ่ายรายการที่เหมือนกับทางลูกค้าเขาได้เตรียมไว้ให้อะไรเงี้ยเราก็ได้ออกมันไปตะลุยกองถ่ายมันก็เหมือนเป็นการที่ทำให้เราอะได้พูดเยอะขึ้นได้กล้าทำมากขึ้นใช่แล้วเหมือนกับว่าพออยู่ไปเรื่อยๆอะมันเหมือนกับสังคมมันหล่อหลอมว่าเราต้องทำไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นความเคยชินเนาะถ้ามันเป็นความเคยชินมันหล่อหลอมจริงสังคมตอนที่พี่ประกวดตอนนั้นอ่ะมีโดนว่าไม่เคยนะเราเป็นเด็กประกวดเหมือนกันเลยตอนนั้นเหรอโหโดนด่าเยอะใครดุสุดพี่แปมนั่นแหละพี่แปมใช่ไหมถ้าเกิดได้พูดถึงวันที่ประกวดไฟนอลเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะมีความกลัวค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราคือผมรู้สึกว่าตื่นเต้นหนึ่งแล้วแหละประเด็นมันน่าจะเป็นฟีลว่าเหมือนเรากลัวว่าคนรอบข้างจะมองเรายังไงแต่มันเหมือนกับว่าพอเราก้าวข้ามผ่านความกลัวนั้นได้เราจะรู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะจัดเราในทางที่แย่มันเหมือนกับว่าเราจะชอบคิดนำไปเองอะไรเงี้ยพอตอนที่เราประกวดแล้วเราได้มันเลยทำให้เราแบบเปลี่ยน mindset ตรงนี้เหมือนกันว่าปรับความคิดอะนะใช่ว่าแบบสิ่งที่เราทำอะคือถ้าวันนี้เราทำไม่ดีอะแต่เดี๋ยวถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยพยายามไม่จัดตัวเองจากคำพูดของคนอื่นเหมือนกับว่าวันที่เราชนะจำได้เลยว่าเราคิดเปลี่ยนไปแล้วว่าจากที่แบบอยู่โรงเรียนเราไม่เคยพรีเซนต์ไม่ชอบไม่เคยขึ้นไปรับรางวัลแต่ว่าพอเราได้ทำสิ่งนี้เราเลยคิดว่าไม่น่าจัดตัวเองเลยเพราะว่าคือถ้าเกิดมันได้ฝึกมันได้ทำอะทุกคนทำได้หมดดีว่ะจำคลิปนี้ได้ปะกูจำได้ดิพี่อ๋อนี่ที่ฝากสื่อสัญญาพี่เชื่อไหมว่าตอนนั้นผมแบบไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วคือแบบมันตื่นเต้นอยู่เว้ยเอาจริงตอนนั้นก็คือช็อกคือตอนนั้นคือที่เขายืนอยู่ปุ๊บผมก็กูไม่น่าจะชนะแน่นอนอ่ะแต่อยู่ดีๆกูเขาบอกว่าบอสแล้วเขาขึ้นมารับรางวัลแล้วคือแบบมันถือไอ้ที่ไอ้คีนันเคียเยอะมากไงเจ้าตำนานตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้จะเจอยังไงก็พี่ถ่ายยืนอยู่ฝากเลยนะแล้วพี่ถาก็แบบถือปุ๊บอะไรวะแล้วก็เอามาได้แล้วมันคือสัญญามันคือสัญญาเซ็นสัญญาคำสั่งครบยังแผ่นนี้ครบยังต่อแล้วใช่ไหมแผ่นนี้หมดแล้วโอเคแผ่นนั้นหมดแล้วยื่นมากูไม่จำไม่ได้เอายื่นคืนก่อนนะเวลาที่เรารู้สึกดีกับใครสักคนต้องทำไงเขาถึงจะรู้ลองสร้างความประทับใจแรกเช่นการชื่นชมเครื่องแต่งกายแต่งตัวโป๊มากใครต่อใครเห็นหมดแล้วเนี่ยมีอันทีเนี่ยเป็นลอมเขาเรียกว่าเป็นผมว่ามันคอมเมดี้มากคอมเมดี้เลยใช่ไหมคอมเมดี้มากมีความดราม่าแต่ต้องมีหน่อยดราม่าไม่มีนะจริงเหรอผมว่าเส้นเรื่องไม่ค่อยมีดราม่าเท่าไหร่คือแบบมันตลกอย่างเดียวเลยโอ้โห80-90%คือถ้าเป็นคุณทีอ่ะมันจะเป็นเส้นเรื่องคอมเมดี้เป็นโบบะแต่ว่าตัวละครมันก็จะเหมือนมีปมของตัวเองแหละทั้งตัวคุณทีเองหรือตัวพีชที่ภูวินรับบทเองมันก็จะมีเรื่องราวแบ็คกราวด์ตัวละครอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าบทบาทเนี้ยค่อนข้างต่างจากที่เคยเล่นมาก็ถือว่าเป็นคอมเมดี้ค่อนข้างสุดเลยแต่ว่าดูเหมาะกับปอนมากเลยแต่ชอบใช่ไหมรู้เลยว่าชอบที่ไม่รู้ว่าชอบเพราะอะไรเพราะว่าเหมือนแบบเอาออกมาใช้ตลอดเวลาหมายถึงว่าแบบสนุกที่จะแบบเล่นที่จะแบบที่จะใช้อ่ะใช่คือผมรู้สึกว่ามันก็หาตัวเองในทางนี้มานานเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้คือจะได้รับบทแบบดราม่าไม่ดราม่าไปเลยก็จะเป็นฟีลแบบเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยจริงพี่ก็ชอบเหมือนกันเหมือนว่าพี่ว่าเราน่าจะคนไทป์เดียวกันเหมือนว่าอะไรที่เบี่ยวๆอย่างเงี้ยชอบใช่แต่ว่าตอนแรกคือผมเคยมีเรื่องนึงที่ได้เล่นเป็นคอมเมดี้เหมือนกันชื่อเรื่องว่า Dirty Laundry ที่เป็นตอนของณนนท์ที่ได้แวะเข้าไปรับเชิญไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกอะไม่ค่อยรู้สึกกล้าเล่นคอมเมดี้เพราะกลัวว่าตัวเองจะดูแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปเล่นเรื่องนั้นมันรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการที่เปิดประตูให้เราบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมีความสุขเวลาที่แอคชั่นอยู่มันมีจังหวะของมันมีจังหวะก็เลยกลายเป็นว่าพอจะไปเล่นดราม่ารู้สึกเครียดแต่พอมารับบทเรื่องนี้คือนี้ไปใช่ไหมใช่ไปกองเรื่องนี้รู้สึกมีความสุขที่ได้ไปทุกคิวชิลด้วยแหละใช่กองชิลพี่เอกกำกับก็แฮปปี้มีความสุขอย่างพี่เอกเนี่ยเขาจะมีความแบบเล่นให้ดูก่อนเขาจะชอบเล่นให้ดูก่อนที่จะแบบที่จะมีภาพไงมีภาพเขาจะบอกนี่ต้องอย่างนี้มันก็จะรู้สึกว่าแบบช่วยกันใช่
แต่เรื่องนี้แบบน่าติดตามจริง ติดตาม ๆชอบตั้งแต่ตอน ตอนปล่อยแถลงข่าวใช่ไหม รอบแรกแถลงข่าวแล้วทีเซอร์ตัวจริงมาก็ก็คือจังหวะมันแบบใช่อะ จังหวะมันแบบ โคตรพูดโทษนะโคตรเฮี้ยเลยคือแบบอะไรนะ โคตรเหี้ยจริง คือแบบนั่งโกลาโตะแล้วก็คุณท่านพูดอย่างนี้ครับ คือแบบอันนี้ใครคิด อัน อ่ะ นี้พี่เห็นแล้วจ้ะ ใครคิดอ่ะ พี่เอกคิด อ๋อเหรอคือแต่มันก็ต้องมีบ้างว่าที่แบบสมมติพี่ผมอยากทำอันนี้ว่ะ ผมมี ต้องมีใส่ จังหวะที่ถอดแว่นแล้วก็ให้เขามาจับปอยผมอะ อ๋อ มันจะมีตอนหนึ่งใน EP 2 ที่เป็นหลังเครดิตแล้วที่เป็น ที่เหมือนกับว่าคุณทีไปหน้าบ้านพีทแล้วก็บอกว่าแบบแต่งตัวโป๊บ้างใครต่อใครเห็นหมดแล้วเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมันจะต่อในการที่เดินเข้ามาแล้วโมโหว่าทำไมโทรไปก็ไม่รับข้อความก็ไม่ตอบเมมเบอร์โมกแต่ไม่เมมเบอร์เราอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เลยบอกว่ามีเวลา3 นาทีจะเมมเบอร์เราในเครื่องเธออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะเป็นซีนที่คุณทีกำลังแบบคิดว่าจะใส่ชื่อตัวเองว่าอะไรนั่นนะผมก็เป็นคนอินโฟไว้เข้าไปเองหมายถึงว่าแบบมันจะพูดว่าอะไรว่าธีรกิจเต็งธีรกิจงับธีรกิจเทพซ่า55 บวกธีรกิจบ็อกแบ็กอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นแบบที่แบบผมแบบเสนอเข้าไปแล้วเขาชอบอะไร แล้ว แบบ ชอบ นี้ รู้สึกใช้ไหนนะ ใช้อันนั้นทั้งหมดเลยมันเหมือนเป็นแบบคิดว่าจะเอาอะไรดีนะคิดไม่ออกจนได้เป็น the one and only ธีรกิจเคียนลีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ช่วยกับพี่เอกเพราะพี่เอกก็จะมีแบบมุมที่เอาแบบนี้สิตลกแน่นอนอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดบอลมาเล่นอย่างนี้แต่ก่อนคือเล่นดราม่าแล้วนี่ต้องมาเล่นแบบเป็นคอมเมดี้แต่แบบคอมเมดี้ถือว่าใหม่ไงอย่างนี้อันไหนคิดว่าอันไหนยากง่ายหรือชอบไหนมากกว่ากันอุ้ยผมมีความสุขกับคอมเมดี้มากกว่าเรื่องก่อนหน้านี้ผมถ่ายเรื่อง Leap Day Leap Day ใช่มันค่อนข้างเครียดมากเลยแล้วแบบแต่ว่าผมก็ต้องขอบคุณเรื่อง Leap Day นะถึงแม้ว่ามันจะเป็นดราม่าแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา break acting ได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เราแบบเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเล่นยังไงเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีโอกาสได้แบบโชว์ acting ทางด้านแบบ เล่นแบบจริง จังเลยอะไรอย่างงี้ใช่จนมาเจอเรื่องนั้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้เหมือนแบบฝึกสมาธิแต่จริงผู้กำกับพี่ฉีกอ่ะในเรื่องลิฟเดย์คือเขาอ่ะเป็นคนสอนด้วยปะเป็นคนสอนใช่พี่อ่ะคือตอนเด็กๆก็เล่นกับเขาพี่เคยเจอเขามาแล้วใช่พี่เคยเล่นกับเขาก็คือเรื่องอะไรตอนนั้นไอ้นี้โรแมนซ์เล่นกับพี่แพนเค้กนานแล้วแล้วคือพี่ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันคือแบบพี่ฉีกก็คือสอนเล่นคือทุกวันนี้เอาจริงส่วนหนึ่งที่เล่นเป็นก็คือเพราะว่าพี่ฉีกสอนเนี่ยแหละใช่จริงๆแล้วแบบอย่างนั้นไปเลยต้องขอบคุณพี่ฉีกเหมือนกันในเรื่องลิฟเดย์เพราะว่าก่อนที่จะถ่ายทำตอนนั้นน่ะคือเขาก็เอาเราไปเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะคือเราก็กังวลเพราะว่าเราเล่นกับพี่กันด้วยเราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาเปิดกล้องจริงจังอะตอนแรกก็เล่นไม่ค่อยได้เหมือนกับว่ามันก็จะมีความแบบหาโฟกัสไม่เจอหาความต้องการไม่เจอแต่มันก็ว่าพอเราทำไปเรื่อยๆอ่ะมันทำได้เองมันเหมือนกับว่าเขาจะเหมือนกับโยนโจทย์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสมาธิในการแสดงมากขึ้นแต่ยังดีนะยังมีเวิร์กช็อปใช่ยังมีเวิร์กช็อปจำได้ตอนนู้นตอนเด็กๆไม่มีเวิร์กช็อปเข้าใจเจอพี่แพนซีนแรกก็คือเพิ่งเคยเจอกันคือแบบคือไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยแต่แค่รู้ว่าต้องเล่นด้วยกันอ่ะคือโอ้โหโหดมากคือซีนแรกแต่เป็นซีนสุดท้ายของเรื่องที่แบบต้องแบบรักกันแล้วแบบผมรักคุณนะแบบน่ารักจังเลยคือแบบเล่นยังไงก็ไม่ผ่านอ่ะคือแบบถ่ายประมาณแบบครึ่งวันเช้าแล้วก็เข้าใจจนเขาบอกว่าพี่ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเลื่อนไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปถ่ายอย่างอื่นแล้วกัน ถ้าเกิดถ้าวันเนี้ยคิดว่าทำได้เลยแต่ว่าวันนั้นคือไม่ไหวจริงๆคือแบบโอ้โหมาให้แบบซีนสุดท้ายแล้วแบบเป็นคนที่เราไม่เคยเจอแล้วเป็นคนที่เราเกรงใจเป็นคนที่เรารู้สึกว่าอะไรคือทุกอย่างมันไปหมดเลยมันไม่เคยเวิร์กช็อปไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วมาอย่างเงี้ยเลยมันแบบจริงเวิร์กช็อปสำคัญจริงที่หาตัวละครหาอะไรเจอนี่คือแบบถ้าเกิดหาเจอปุ๊บก็ชิลเลยใช่คือพี่เล่นคอมเมดี้มาอะไรเงี้ยพี่หาแบบจุดหรือจังหวะยังไงที่แบบนี่แหละใช่สำหรับพี่นะคอมเมดี้ที่ตัวเองชอบอ่ะมันคือคอมเมดี้ที่แบบไม่ได้เล่นแบบคือไม่ชอบทำได้ไหมทำได้จริงหรือเปล่าแค่ไหนไม่สมมติหมายถึงว่าคอมเมดี้แบบนั้นน่ะที่สมมติพูดแล้วก็อะไรเงี้ยคืออันนั้นไม่ชอบคอมเมดี้แบบนั้นไม่ได้ชอบคอมเมดี้แบบนั้นไม่ชอบแต่ว่าจะชอบคอมเมดี้ที่แบบไม่ใช่ชอบคอมเมดี้ที่แบบมันเกิดจากจังหวะจริงๆอ่ะเข้าใจหมายถึงว่าคือแบบเจอคือมันเกิดชอบคอมเมดี้มันเกิดจากแบบด้วยนิสัยของตัวละครจริงๆว่าแบบสมมติอันนี้มันตลกปุ๊บตลกเพราะว่า
ไอ้นี้มันโง่แต่โง่จริงอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยคือมันจะ เข้าใจ มันจะเป็นแบบฟิลธรรมชาติอย่างนั้นแต่ เข้าใจ แต่ถ้าเกิดจะมาแบบไปอำเภอไปอำเภออันนั้นคือแบบอันนั้นคือแบบไม่เอาไม่ชอบ โดนเส้นแต่เข้าใจ อันนั้นไม่ได้ชอบ คือผม อย่างคุณทีก็จะเป็น คุณทีไม่ใช่แบบนั้น ก็จะเป็นตลกธรรมชาติ มันจะเป็นตลกธรรมชาติเพราะว่าคือมันไม่ได้เรื่องมันไม่ได้ถูกบังคับให้ตลก ใช่ แต่มันตลกด้วยที่นิสัยเป็นแบบนั้นมากกว่า ใช่ อย่างไอ้ที่บอกจะเฮ่อย่างเงี้ยผมก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน อย่างคุณทีมันจะเป็นจังหวะตลกแบบเรื่องราวพาให้ตลกอ่ะเหมือนกับทุกอย่างช็อตคือเหมือนแพ้เสียงในหัวอะไรเงี้ยแล้วมันเลยมีจังหวะคอมเมดี้ออกมาเองเลยผมรู้สึกว่าอะไรแบบนั้นอะทำแล้วมันจอยกว่า ใช่ มันเหมือนกับมันไม่ได้ถูกเตรียมมาว่าต้องตกใจจังหวะนี้ แต่เหมือนกับว่าพอเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บอินเนอร์มาตรงนี้ปุ๊บเขาช็อตเราถึงแบบตกใจอะไรแบบ เจอมัน นี้ เองใช่ไหม ใช่พอมารับบทคุณทีก็เลยรู้สึกว่า มีความสุขไง ก็ดีใจนะเพราะว่ามันจะทำให้คนมองเราในเวที่ถ้าคนรู้จักเราอะถ้าเราเล่นแบบนี้ได้อะแสดงคนนี้ต้องเป็นคนอารมณ์ดีอะไรแบบนั้นนะใช่แล้วงี้พี่เล่นแบบคอมเมดี้มาตลอดแบบโบบาแล้วพี่มาเจอเรื่องเนี่ยเพื่อนสนิทพิษสหายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พี่ว่าก็กลายเป็นอีกแนวหนึ่ง แล้วเรื่องมันเกี่ยวกับยังไงนะพี่ พี่ว่าหลักๆคือตัวเรื่องหลักอะก็คือตัวใบข้าวคือแพทที่แพทเล่น ครับ ตัวนี้คือจะเป็นแบบฟิลตัวเดินเรื่องนิดนึงแล้วก็ไปเจอกับทิวลิปก็คือเหมือนเป็น2ตัวที่เดินเรื่องอะคือเอาจริงๆเรื่องนี้คือเดินเรื่องด้วยทิวลิปกับใบข้าวคือแพทกับเอมมี่แพทมีความต้องการอะไรบางอย่างที่อยากจะให้แบบเอมมี่ทำเนี่ยแต่ว่าคือแบบเขาก็มาด้วยวิธีการที่แบบไม่ธรรมดาคือแบบทำให้แบบเอมมี่ไม่รู้แล้วก็แบบเหมือนแบบค่อยๆหลวมตัวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วคือเหมือนแพทอยากจะได้เอมมี่ไปไว้ครอบครองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยวิธีการของเขาจะมีวิธีการสารพัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะแบบมีพี่ที่แบบเป็นแบบฟิลเหมือนแบบลูกมืออ่ะเพราะว่าตัวเต่าในเรื่องอ่ะคือชอบใบข้าว เป็นเหมือนรักสามเศร้าปะ ไม่ได้รักสามเศร้าด้วยคือตัวเนี้ยชอบพี่แพทแล้วก็แพทบอกให้ตัวพี่อ่ะไปจีบเอมมี่คือให้ไปจีบแล้วก็ให้ทิ้ง อ๋อแล้วให้เขาเกลียดพี่แล้วเขาจะได้ไปปอบประ คือ มาณนั้นปะ เขามีวิธีอะไรของเขาอ่ะซึ่งแบบเหมือน ก็ แบบ ดราม่ามากๆเลย มันคิดซับซ้อนของตัวแพทอะซึ่งแบบเหตุผลที่แพททำอะก็ลึกลงไปอีก ลึกลงไปคือขี้เกียจเล่าเลยว่ามันเครียดคือแบบไปดูเองเขาให้เราเล่นแบบเหมือนไม่รู้อะไรอะก็คือเหมือนเล่นแบบ นั่นใสๆปก เป็ ติ นนักศึกษาธรรมดาที่มาจีบเสร็จแล้วปุ๊บเราแบบไม่โอเคเรางั้นเราเลิกกันเถอะคือมันก็กลายเป็นแค่แบบแค่นั้นเลยอะคือแบบ ไม่ต้องใช้แบบ ความลึก ดราม่า ไม่ต้องใช้ ะร แบ็คกราวด์ความลึกแบบความร้ายหรืออะไรไม่ต้องโชว์ตัวนั้นให้เห็นแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องฮิตน่ะเขาเรียกไม่ต้องฮิตให้คนดูคือแบบก็เดี๋ยวคนดูก็จะไปเห็นทางฝั่งแพทเองว่าแพทเขาเตรียมการอะไร เตรียม ไว้ การอะไรไว้บ้าง ก็จริงๆก็สำหรับเรื่องเนี้ยชิลแต่นี่นะแต่คนที่เหนื่อยคือแพทกับเอมมี่ถ่ายหนัง เพราะว่าผมเห็นเทรลเลอร์ที่ปล่อยไปรู้สึกว่ามันค่อนข้างเครียดมาก แต่มันจะดูแบบคือตอนถ่ายก็อีกฟิลนึงนะแต่พอตัดมาเขาก็ตีความอีกแบบหนึ่งเว้ยก็จะแบบออกมาแบบฟิลแบบหลอนๆนิดนึงอ่ะก็ดีคือรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบอะไรใหม่ๆอ่ะที่แบบแปลกดีอ่ะกูไม่อยากทำร้ายเขาอีกแล้ว ไม่เชื่อ รอบตัวกูอะมึงเฮี้ยสุดแล้ว คืออย่างแพทอ่ะคือคนบอกว่าเขาเก่งใช่ไหม ใช่ครับ คือเจอตัวจริงเว้ยเก่งจริงเว้ยเขาก็รู้ด้วยว่าเขาอ่ะมีของแล้วเขาแบบ มันเลยสร้างความมั่นใจ ทำ ได้ อะไรมาแล้ว เข้ใจ บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแล้วเราก็เห็นผลงานเขาหลายงานที่แบบเป็นที่ยอมรับแล้วก็โด่งดังคือแบบพอเจอจริงคือแบบโอ้โห โคตรเก่งเลย แม่งคือของอันนี้คือหมายถึงว่าของจริงว่ะคือแบบแพทชยานี่คือแม่งของจริง จริงๆแล้วผมเห็นแบบผลงานการแสดงพี่แพทย์หลายเรื่องนะ ดูทรงคือรู้เลยว่า 5 4 3 2แอคชั่นแล้วเล่นได้เลย ใช่ โคตรเซียน เอมมี่ก็โหดเอมมี่ก็เก่งจริง ใช่ ๆคือนึกว่าแพทอะธรรมชาติมากเอมมี่ก็ธรรมชาติมากซีนที่แบบเอมมี่กับแพทต้องแบบทะเลาะกันมาเคลียร์กันเพราะว่าเอมมี่เขาก็จะเริ่มจับได้แล้วว่าแพทแปลกๆก็จะแบบมาคุยกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบซีนนั้นแบบโอ้โหแบบร้องไห้กันยับเลยอะ โอ้โหโคตร ใช่ไหมแล้วนิวอะต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยอะคือแบบเหนื่อยอะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าถ้าซีนดราม่าแล้วแบบยิ่งเป็นดราม่าที่แบบไม่ได้พูดอะไรแล้วมันต้องแบบ ต้องเหมือนรับรีแอคทุก แล้ว อัน เรียกแล้วแบบไม่นะคือแบบยิ่งแบบยิ่งเหนื่อยอ่ะการที่จะทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นได้จริงๆคือแปลว่าสองคนอ่ะส่งพลังส่งอารมณ์ความแบบ ความแบบ ความจริงจังความเครียดของซีนออกมาทำให้แบบเราอ่ะถึงจะอยู่ในซีนด้วย แต่จริงๆก็คือเป็นตัวแทนคนดูก็ได้เพราะว่า เข้าใจได้ มันได้รับพลังบางอย่าง ใช่ จาก แล้วตรงนั้นรับ สอคที่ เต็มๆ ส่ง เลย าแล้วยิ่งอยู่ตรงนั้นคือเหมือนแบบเป็นคนดูแถวแบบหน้าสุดที่แบบติด เข้าใจ เลยอ่ะติดผนังติดตรงนั้นเลยอะ แต่ว่าในเรื่องคุณทีเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีตัวคุณทีที่ผมเล่นเป็นตัวแบบคอมเมดี้ก็จริง แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวละครอื่นก็สำคัญ
เพราะผมรู้สึกว่าตัวละครอื่นมันเป็นเหมือนแบบองค์ประกอบที่ทำให้เรื่องนี้มันออกมาแล้วมันแบบมันสมบูรณ์ใช่อย่างตัวละครเอสเนี่ยที่รับบทเป็นโมกคือมันจะเป็นบอดี้การ์ดคุณทีเป็นเหมือนมือขวาเดี๋ยวเขาก็จะมีแบ็กกราวด์ว่าทำไมถึงมาเป็นมือขวาของคุณทีถึงแม้ว่าเขาอาจจะมาทุกซีนแต่อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะด้วยความที่ต้องอยู่นิ่งๆไงแต่ว่ามันจะมีการรับรีแอคที่แบบเวลาคุณทีมันอยู่กับพีทในเรื่องมันจะมีความแบบรับรีแอคหรือเวลาคุณทีมันพูดไปเรื่อยเขาก็จะมีความรับรีแอคที่แบบมาตบให้ใช่อย่างตัวละครทุกตัวผมว่ามันก็จะมีเสน่ห์ของมันหมดคือเรื่องมันสมบูรณ์มีแบ็กกราวด์ทั้งหมดว่าเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้สิ่งนี้ขึ้นได้เพราะว่ามันมีแบบทุกตัวละครอะไรตัวละครมันจะมีแบ็กกราวด์มีเรื่องราวของมัน ใช่ครับใช่แล้วมีเหมือนว่ามีใครมาอีกทีนี้มีบอนนี่ใช่ไหมที่รับบทเป็นพลับคือบอนนี่จะเป็นน้องสาวของภูวินในเรื่องเล่นด้วยกันใช่เล่นพีชกับพลับลูกพับกับลูกพีชอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเหมือนกับพับนี่ก็จะเป็นคนที่ทำงานในบริษัทคุณทีเนี่ยแหละแต่พีชที่ภูวินเล่นบริษัทคุณทีทำอะไรก่อนเป็นขายน้ำหอมอาร์เซนี่ขายน้ำหอมใช่ก็ภูวินจะเป็นตากล้องฟรีแลนซ์คือน้องสาวเขาทำงานในอาร์เซนี่แต่ว่าวินก็จะมาไปจ็อบบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนได้เจอคุณทีนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวอะไรอย่างงี้แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวละครพีที่ภูวินรับบทเนี่ยก็เด่นมากๆเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างชื่อมีสติหน่อยคุณทีเนี่ยมันจะเป็นคำพูดผ่านของพีทมีแอนทีมีคือพีทคือภูวินกับทีมีสติหน่อยคุณทีเขาแต่งขึ้นมาใหม่ใช่ไหมเขาแต่งจากนิยายเป็นนิยายมาก่อนเป็นนิยายมาก่อนใช่ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็จะดำเนินเรื่องผ่านภูวินก่อนเปิดกล้องผมคิดว่าเรื่องนี้คุณทีน่าจะหนักแต่ไม่ใช่เป็นแบบเป็นพีทหนักกว่าเพราะมันจะต้องเล่าว่าเป็นยังไงชีวิตพีทเป็นยังไงทำไมมาเจอคุณทีมีแบ็คกราวด์อะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นตัวละครที่รู้สึกว่าก็มีเสน่ห์แล้วก็มีเหตุผลมากเหมือนกันแต่จริงๆก็เกรดพอๆกันปะกลางๆพอๆกันครับพอๆกันจะคนละแบบเพราะนี้ก็ต้องมีแบ็คกราวด์ทางมาเฟียทางมาเฟียทำไมถึงต้องใช้ปืนทำไมถึงอะไรอย่างงี้ใช่ปะใช่ภูวินไปเล่นไอ้เรื่องเทสเด็กเจนแซบมาที่แบบมีแต่ฉากรุนแรงใช่แล้วเขาเล่นเป็นคนรวยเหมือนกันเนี่ยแบบมีคุยกันไหมว่าคนรวยมันต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยด้วยความที่ภูวินบอกว่าลุคของภูวินมันจะเป็นคนแบบดูเรียบหรูดูเป็นคนหรูอยู่แล้วใช่เป็นคุณชายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถามเยอะว่าเล่นเป็นคนรวยเป็นยังไงแต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องการ acting มากกว่าเพราะว่าอย่างภูวินจะเคยมีได้ไปเล่นเรื่องดาราด้วยบุพภาฆาตกรรมแล้วก็เคยเล่นหนังมาแล้วแล้วก็พอมารับบทเทสเนี่ยก็เป็นเหมือนกันพลิกบทบาทของภูวินเหมือนกันเพราะว่าก็เคยถามว่าเรื่องนี้ยากไหมนางก็บอกว่าแบบเป็นเรื่องที่ก็ค่อนข้างที่จะใส่สุดเหมือนกันเพราะวันนี้เรื่อง acting มันเป็นฟิลแบบดราม่านิดนึงมันดูมันจะเป็นแบบรุนแรงนิดนึงใช่ก็รู้สึกว่าพอไม่ได้เจอกันมาเกือบปีในเรื่องการแสดงซีรีส์เนี่ยเพราะเรื่องล่าสุดนี่คือ VR คือเรารักกันพอไม่ได้เจอกันเลยแล้วมาเจอกันในคุณทีเนี่ยคิวแรกรู้สึกได้เลยว่ามันการรับส่งมันคมขึ้นแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการแบบฝึกฝนมาแบบจนแบบเซียนเลยใช่เพราะว่าพอมารับบทเรื่องนี้ก็รู้สึกว่ามันก็เก่งขึ้นมากเหมือนกันมันเป็นพี่ถ่ายกับเตตั้งแต่ดาร์คพูคิสกูว่าน่าจะแบบ 7-8 ปีที่แล้วอยู่ก็แบบผ่านมาอีก3 ปี 4 ปีมาถ่ายเชอรี่แมจิกกว่าจะได้เจอก็รู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนอะไรบางอย่างมาคือแบบประสบการณ์ใช่การรับส่งหรือแบบสมาธิในการเล่นเมื่อก่อนเวลาเล่นด้วยกันเหมือนกับว่ามันต้องจูนเพราะมันจะชอบเล่นเร็วเล่นรวบแต่พอมาเจอกันในเรื่องนี้มันกลายเป็นว่ารู้แล้วมันรู้แล้วมันแบบมันมีการเทคคาร์มันมีการแบบเข้าถึงกันมากขึ้นอะไรแบบนี้เขาเรียกก็ประสบการณ์แล้วประสบการณ์ใช่ที่พี่บอกว่าจากดาร์คบูคิสมาเป็นเชอร์รี่แมจิกเนี่ยมันต้องปรับกันเยอะไหมในเรื่องของการแบบ acting ในเรื่องของอะไรแบบนี้พี่ค่อนข้างชิลแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเก่งแต่แค่รู้สึกว่า acting แม่งคือแบบถ้าเราเจอแม่งคือเจอเลยแล้วไม่รู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องยากหรือเรื่องง่ายกันคือถ้าเราเจอก็คือเจอเลยมันคือมันก็คือธรรมชาติที่แบบคือเจอก็คือเจอเลยสำหรับพี่รู้สึกชิลแล้วสำหรับของเตะพี่ไม่เคยถามมันว่าแบบมันเข้าใจหรือยังหรือมันอะไรยังไงแต่แค่รู้สึกว่ามันเล่นพอเป็นอยู่ผ่านมาเจอรี่มาจิกปุ๊บก็เจอกันรู้สึกว่ามันแบบต่างคนต่างไปฝึกฝนมาอะไรอย่างงี้มีแบ็คกราวด์มีอะไรมาที่แบบไปทำงานกันมาอะไรอย่างเงี้ยมีประสบการณ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็โฟล์ขึ้นแล้วก็แบบง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมชอบเคมีพวกพี่2คนนะคือพวกพี่2คนสนิทกันมานานใช่ป่ะผมไปดูนี่นะไอคอนเสิร์ตโพก้าเมื่อตอนปี 2 ปีที่แล้วก่อนใช่แล้วผมเห็นภาพแฟนโปรเจกต์ที่เขาเหมือนแบบรวมขึ้นมาก็รู้สึกแบบมันฟีลกู๊ดดีมันดูแบบมันดูน่ารักดูมีความสุขใช่一阴一阳只为刀仔细东来比数也蛮长 K 所以说里面一龙鱼
เอาจริงๆคือทุกวันนี้ก็ยังติดความเป็นคุณทีอยู่ใช่ไหม ใช่ก็ ส จริ นุ ง กอะสนุก โอ้แฮปปี้มาก ต้าถาง ๆต้าจานหงถูใช่มันก็ จงทำการ จง ใหญ่ ทำการใหญ่ เพลงนี้ก็อินสปิเรชันจากคุณทีเนี่ยแหละ อ่า ใช่ด้วยความที่คุณทีเขาเป็นคนเว่อร์ๆอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะนำเสนอในแฟนคอนนี้ อ่า ใช่เป็นฟิลนั้นคือ เฮ้ย คุณ แต่ ที เซ ก็ อร์ เป็ ไพ น ร ฟิล ส์ นั้น มา แห ก ละ เพลงนี้เพราะว่าอันหนึ่งคือมันเป็นเพลง ไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบ ต้องโชว์ขนาดนั้น เป็นเพลงที่แบบคือกะว่าทำเพื่อความสนุก ทำเพื่อความสนุก มีฟีลแบบสีสันอะไรเงี้ย แต่ผมฟังเพลงนี้ผมชอบบีทมันหรืออะไรเงี้ย ชอบเหมือนกัน มันดูมีความแบบมันมีความสนุกอ่ะ มีความเกรียนอยู่ คือผมเห็นในโซเชียลมีเดียคือคนก็เอามาใช้เยอะแหละ แล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเอามาใช้บ้างดีกว่า คืออย่างปอนอ่ะมันต้องมีช่วงที่แบบอ่ะคอนเสิร์ตมีวงแจสเปอร์อีกมีถ่ายคุณทีอีก ครับ คือแบบงานฝึกงานด้วยทำฝึกงานด้วยแล้วมี ครับ อีเวนต์อีก พูดตรงๆมันก็มีเบรกบ้างแหละเพราะด้วยความที่มันแบบทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาเรา มาถึงเบรก น นี่คือส่วนไหน มันเหมือนกับทาง mental นิด ใช่ไหม หน่อยๆใช่ ไอยพี่เคยเป็น mental breakdown เหมือนกัน มันเหมือนกับว่าคือมันคือความเหนื่อยแหละที่แบบว่าทุกอย่างมาถูกถาโถมมาแล้ว อ่า ลึกๆเราเป็นคนที่ติด perfectionist นิดนึง โอเค มันก็จะเป็นฟีลเหมือนกับกดดันตัวเองว่าเราอยากจะทำให้มันดีทั้งหมด อ่า แต่ว่าพอด้วยความที่พอมันเยอะขนาดนั้นอะเราพยายามเรียงลำดับความสำคัญว่าอะไรมันควรเป็น first priority อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็ถือว่าสำคัญหมดแหละแต่ว่า ใช่ แค่แบ ครับ บใช่ เรียงว่าทำมันไหนก่อนหลังให้มันแบบ ให้มันดีที่สุด ให้มันดีที่สุด อะไรที่มันจะ ตามความเหมาะสม อะไร ตามความเหมาะสม อะไรที่มันจะเข้ามาเร็วที่สุด เราจะตั้งใจทำมันนั้นก่อน ถ้าเกิดเราแบบไปโฟกัส โค ว่า ทั้งหมดมันไม่ไหว โฟกัสทั้งหมด นะ มันจะพังทั้งหมด อ่า เราก็เลยพยายามจะ โฟกัสทีละอันที่แบ โฟกับ ส หยิ ที บ ละอัน มาหยิบมาแล้วก็ ใช่ครับมันเหมือนกับเป็นการปรับ mindset ข้างใน แต่ ด้วย จริง ว่า เหนื่อย แฟนคอนมาปุ๊บเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราต้องทำแฟนคอนให้ดีที่สุดก่อน เพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นภาพของเราต้องทำให้มันดีที่สุด อ่า แล้วเรื่องเรียนอ่ะมันก็เป็นปัจจัยเรื่องฝึกงานอะไรเงี้ย เข้าใจ เราก็ต้องแบบบาลานซ์ไปด้วย แต่โชคดีที่ผมมาฝึกงานที่ GMTV อ๋อ เพราะตอนนี้วิศวะที่เราเรียนมันเหมือนกับเป็นเราย้ายภาคมาอยู่เป็นผู้ประกอบการวิศวะ มันก็จะมีในเรื่องของการบริหาร อะไรอย่างเงี้ ใช่ ย ของมาร์เก็ตติ้งเราก็เลยมาฝึกงานที่นี่ อ่า ซึ่งก็เราก็ได้เอาความรู้ที่เราได้มาก็ไปใช้ด้วยมันก็เลยสามารถไปด้วยกันได้ คือผมพยายามคิดตลอดว่าอายุเท่านี้มันเป็นช่วงอายุที่เราสามารถทำได้ทุกอย่างแล้วก็แข็งแรงที่สุด จริง ถ้าเกิดผมแบบ เห็นเวลากูทุบขาตลอดเลยเนี่ย ใช่ ปวดเอว คือถ้า นะ เกิดผมท้อแล้วผมขี้เกียจอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตั้งใจทำมามันจะเสียเปล่าไป 23 ถึง 27 28 28นี่คือแบบช่วงที่แบบพีคของคนอะ พีคของคน พีคของวัยรุ่นของแบบไปสุดได้เลยแบบ ใช่ ดีอะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเดียวในชีวิตอ่ะเราจะหาช่วงแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้ามันมีเข้ามาแสดงว่ามันก็แบบเป็นการทดสอบเหมือนกันว่าเราจะสามารถผ่านไปได้ไหมอะไรแบบเนี้ย จริง แต่สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้นะ ผ่านมา เราก็รู้สึกว่า เห็นว่า มันพอกลับไปมองก็แฮปปี้ ภูมิใจ ก็ ภู ภู มิใจ มิใจ ตัวเอง ครับ นะ ใช่ เออ ก็รู้สึกว่ามีความสุขเหมือนกันที่เราสามารถบาลานซ์ทุกอย่างออกมาได้ค่อนข้างดี มันจะมีช่วงหนึ่งที่ถ้าแฟนๆเห็นก็คือ ผมไม่ค่อยลงโซเชียลอะไรเลย มันเป็นช่วงที่ผมแบบพยายาม เครียดเหรอหรือว่า เครียดหรือว่าแบบพยายามที่จะบาลานซ์สิ่งนี้ให้มันเข้าที่ทั้งหมด อ่า ใช่เราคิดไว้หมดแล้วว่าโอเค มันเป็นช่วง on process ทั้งในเรื่องการซ้อมคอนเสิร์ต ทั้งในเรื่องการถ่ายทำแต่เราก็คิดไว้แล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงที่คอนเสิร์ตมันจบไปช่วงที่ซีรีส์กำลังออนเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมปิดเทอมพอดีขึ้นเทอม2เปลี่ยนเทอมพอดีอะไรเงี้ยเราก็จะกลับมาเล่นโซเชียลกลับมาคุยกับแฟนๆได้เต็มที่มากขึ้น ของพี่เป็นช่วงหลังโควิด เข้าใจ เพราะว่าโควิดมันอั้นมาใช่ไหมมันก็มีงานทีนี้พี่รับละครไว้ทีนี้4เรื่องในเวลาเดียวกันอะคือจันทร์อังคารพุธ2เรื่องพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีก2เรื่อง ใช่ที่พี่เคยบอกตอนนั้น แล้วคือมันแบบโถมเข้ามาแล้วยังจะต้องแบบมีงานของแบบถ่ายรายการถ่ายนู่นทำอีเวนต์อะไรคือแบบ หัวหมุนเลย แล้วยิ่งแบบเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะรับอีเวนต์อยากจะอะไรทุกอย่างคืออยากจะเมเนจทุกอย่างคือยิ่งแบบเครียดทุกอย่างมันเครียดไปหมดละครก็ต้องไปถ่าย เข้าใจ นู่นนี่นั่น จริง ๆ แล้วผมเข้าใจพี่มากเลยนะ เพราะว่าผมว่ามันเป็นทุกคนแหละ แล้วแบบคือเราอาจจะไม่ได้มีโมเมนต์ในการที่มาได้แชร์หรือได้เล่าให้ใครฟังมาก ใช่ แต่คือทุกคนมันมีช่วงเหนื่อยแล้วจะคิดถึงในเรื่องที่แบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยแหละ อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ผ่านมาได้ คือโอ้โหคือ เนอะ ก็เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยใช่มันจะเหนื่อยหน่อย จริงๆคือมันเป็นทางจิตใจจริงๆแล้วทางร่างกายด้วยนะเพราะมันแบบนึกว่าร่างกายมันส่ง ผลต่อใจ มัน เพราะ ทำ เห ให้ มือน แบ กับบ ว่าผมเป็นเหมือนกันเราทำงานหนักมากเราพักผ่อนน้อย มันกลายเป็นว่ามันส่งผลมาถึง mental ใช่ แต่มันอยู่ที่ว่าพวกเราจะต้องจัดการมันยังไงแล้วล่ะมันอยู่ที่ตัวเราเองอะผมว่า ก็สุดท้ายคือก็ดีที่เรามีความรับผิดชอบครับเรารับงานเขาไว้แล้วเราก็ต้องแบบทำเพราะว่าทุกคนไม่ได้มารับรู้ว่าเราจะต้องมาถ่าย4เรื่องหรือว่าอะไรแต่ว่าแต่ละคนคือเขารับรู้แค่ว่าเอาก็ต้องมาทำงานเนี่ย
ของเขาให้เสร็จเงี้ยซึ่งเราก็เข้าใจเหตุผลนี้ได้ เข้าใจ ซึ่งแบบ ได้ เราก็ต้องแบบรับผิดชอบให้มันจบแค่นั้นเองมันก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่แบบแน่นๆของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ผ่านมาได้เนาะพอมันผ่านมาแล้วก็แค่มองย้อนกลับไปมันก็แค่อย่างที่บอกคือเราเป็นคนแบบติดสนุกอยู่แล้วก็แค่มองว่าก็เป็นเรื่องที่แบบเคยผ่านมามันก็แบบเป็นเรื่องที่ทำให้เราแบบภูมิใจแล้วก็แบบสนุกเป็นเหมือนแบบเส้นเรื่องหนึ่งในชีวิตแบบ enjoy อะไรอย่างเงี้ยพอกลับไปดูผลงานกลายเป็นแบบเรื่องที่ว่าแบบเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่เราแบบพ ที่ได้ ยา ฝึ ยาม กฝนมาด้วย พยายามทำโหตอนนั้นคือแบบเอาพูดตรงคือก็คือเลเวลอัพอะทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตถือว่ามันเป็นแบบประสบการณ์ที่สอนตัวเราจริงๆอะ ใช่ ก็รู้สึกว่าก็ทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้แหละก็สนุก แต่ว่าพอเรามองกลับไปอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราภูมิใจในผลงานเราทุกงานนะถึงแม้ว่าผมในช่วงประกวดในวันนั้นเราอาจจะทำอะไรไม่เป็นอาจจะมีดิจิตอลฟุตปรินท์มาบ้าง แต่ว่าพอเรามามองในวันเนี้ยมันก็ให้เราได้เห็นตัวเองในเดย์วันแล้วเราพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆมันก็ทำให้รู้สึกว่าขอบคุณตัวเองเหมือนกันที่แบบเราไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง จริงๆวันนี้ผมแฮปปี้มากๆนะเพราะว่าตอนแรกที่เขาบอกว่าจะมีถ่ายรายการเนี่ยผมก็อยากจะมากับพี่นั่นแหละ เหมือนกัน แน่นอนแล้วใช่ แล้วแบบเนี่ยยังไงก็อยากจะขอฝากมีสติหน่อยคุณทีให้พี่ไปดูด้วยเพราะผมรู้สึกว่าพี่น่าจะชอบก็เป็นซีรีส์ฟีลกู๊ดถ้าพี่มีเรื่องเครียดเนี่ยดูได้เลย ดูจะได้หายเครียดใช่ไหม หายเครียด มันน่าจะฮาละ น่าจะฮาได้ เดี๋ยวพี่ฝากถ้าเกิดเราชีวิตสบายอยู่แล้วเนาะก็ พี่ฝากนี่แล้วกันเนาะ Friendship Forever เพื่อนสนิทพิษสหายบางทีแบบชีวิตแบบสนุกเกินไปก็มาดูจะได้เครียด คิดว่าจะดูอยู่แล้วเพราะว่าเห็นเทรลเลอร์แล้วก็เลยรู้สึกว่าพอมันเป็นดราม่าเนี่ยเผื่อในอนาคตเราได้กลับไปเล่นดราม่าอีก ฝากดูด้วยนะ ไม่มีปัญหา ได้ครับ ได้เลยแชร์กัน มา เฮ้ยโอ้โหดีต้องขอบคุณพี่ชายมากเลย เจอกันเดี๋ยวไม่ทำงานต่อเนี่ย ใช่ต้องขอบคุณมาก คุณบอลครับเดี๋ยวคุณบอลจะไปไหนตอนเนี้ย ๆวันนี้ฉันมีภารกิจอีกหลายอย่างเลย ที่อยากจะไปทำไม่ว่าจะเป็นการไปถ่ายงานหรือว่าการไปทานข้าวพบปะสังสรรค์ถ้าเธออยากจะจอยเธอก็สามารถมาได้นะ เธอมีการสังสรรค์ด้วยเหรอ ก็มีบ้างเดี๋ยวว่าจะไปชั้น 30 ไปคุยกับคุณสถาพรสักหน่อยด้วย อ๋อ เพื่อเธออยากจะแวะเข้าไปก็อยากจะเชิญชวนนะ ได้นะฉันก็อยากจะเอาสัญญา ที่เธอฝากเอาไว้มาคุยกัน นั่นแหละครับ ใช่ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้